ต้องก่อนอื่นต้องขอโทษด้วยนะถ้าเกิดเสียงฝนเข้าตอนนี้ฝนตกอยู่ข้างนอกวันนี้เราจะมาพูดถึง Google Pixel 6 และ Google Pixel 6 Pro สักหน่อยดีกว่าไม่ได้พูดถึง Pixel ใน Channel นี้มาตั้งนานแล้วหลายคนอาจจะได้ข่าวแล้วที่ Google ได้เปิดตัว Pixel 6 และ 6 Pro ไปไม่นานวันนี้และเราเองก็ไม่ได้รู้สึกว้าวกับการเปิดตัวมือถือของ Google ขนาดนี้มาตั้งแต่ปี 2018 เมื่อเปิดตัว Pixel 3 และ 3 XL และเราว่าการเปิดตัวของ Google Pixel 6 และ 6 Pro เนี่ยมันน่าสนใจมากจนขนาดที่มันสามารถสร้างแรงกระเพื่อมไปในวงการสมาร์ทโฟนได้ครั้งนี้เราได้สังเกตอย่างหนึ่งว่าบริษัทที่มีความล้ำสมัยของเทคโนโลยีมากๆอย่าง Google เนี่ยกลับได้ใส่ความเป็นมนุษย์ให้เข้าไปในมือถือของ Google ก็คือ Pixel 6 และ 6 Pro เห็นได้ชัดจากการตั้งชื่อ OS ใหม่เฟิร์มแวร์ใหม่ของ Android เลย Android 12 ชื่อ Material You และในบิลบอร์ดก็เห็นได้เลยว่าเขาเน้นความเป็นมนุษย์มากสร้างโฆษณาที่มีแบ็กกราวด์ของหน้าโฮมสกรีนเป็นมีคนอยู่แล้วบอกว่านี่เป็น OS ที่ปรับตัวตามผู้ใช้และนี่เลยคือสิ่งที่เราชอบเกี่ยวกับ Google Pixel คือมันเป็นสมาร์ทโฟนที่กลมกลืนกับชีวิตเราโดยไม่รบกวนตัวเราในวิดีโอก่อนของเราเกี่ยวกับ Google Pixel 3 เนี่ยเราได้เคยพูดไว้ว่า Google Pixel 3 เป็นมือถือที่ช่วยให้เราบันทึกโมเมนต์ต่างๆโดยที่เราไว้ใจมันได้เลยว่าโอเคมันจะสามารถบันทึกโมเมนต์ให้เราได้อย่างดีแน่นอนโดยเฉพาะเรื่องของกล้องถ่ายรูปซึ่งมันทำได้ดีมากๆถ่ายได้โดยไม่ต้องควบคุมกล้องมากเลยแค่กดไปมันก็ทำให้เราได้ภาพที่ดีโดยไร้กังวลได้เลยและที่สำคัญมันทำให้เราได้ live in the moment ไม่พาเราหลุดออกจากโมเมนต์นั้นๆในการใช้มือถือเช่นเราอยากจะปิด notification เปิด do not disturb mode ก็มี flip to shush ถ้าเครื่องคว่ำเมื่อไหร่ก็จะเปิด do not disturb mode ให้เราหรือว่า top shot เวลาที่เราถ่ายรูปแล้วเพื่อนแต่ละคนหน้าไม่พร้อมหรือว่าเราพลาดจังหวะกดชัตเตอร์ไปเนี่ยมันก็มี top shot ให้เราเลือกโมเมนต์ที่เราสามารถพลาดไปได้ง่ายๆและ night sight ที่ออกมาพร้อม Google Pixel 3 ทำให้เราถ่ายรูปในที่แสงน้อยได้อย่างดีขึ้นและง่ายขึ้นด้วยความฉลาดของการประมวลผลของ Google นั่นคือ Google Pixel 3 นะที่ออกมาเมื่อ 2018 มันทำให้เราได้ยืนในโมเมนต์แต่ทีนี้ Google Pixel 6 และ 6 Proน่าสนใจมากที่มันสามารถสร้างโมเมนต์ให้เราได้สร้างโมเมนต์ที่อาจจะไม่มีได้ถ้าไม่มี Google Pixel 6 และ 6 Pro Spoiler นั่นคือ Motion Mode Magic Eraser Real Tone Interpreter Mode และ Live Translate เดี๋ยวจะอธิบายแต่ละฟีเจอร์ให้ฟังแล้วกัน Motion Mode อันแรกเลยก็คือเหมือนกับว่ามันจะสร้างให้รูปของเราดูเหมือนมีการเคลื่อนไหวในรูปเหมือนกับว่าเราใช้ชัตเตอร์ที่ช้ากว่านี้ลงหน่อยแล้วก็ถ่ายรูปนานๆเช่นสมมติเราถ่ายรูปคนขี่จักรยานอยู่ถ้าถ่ายธรรมดาชัตเตอร์สปีดจะเร็วปุ๊บภาพทุกอย่างนิ่งดูไม่ออกใช่ไหมว่าอะไรขยับอยู่อะไรนิ่งอยู่คนอาจจะขี่จักรยานแต่ว่าแกล้งยกขาขึ้นมาก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดมี motion mode เราถ่ายด้วย motion mode แล้ว Google มันสามารถที่จะเข้าใจได้ด้วย AI และ machine learning ของมันว่าอ๋อนี่คือจักรยานนะสมมติคนขี่จักรยานหันหน้าไปทางนี้คนก็ต้องพุ่งไปทางนี้แล้วสิ background ก็จะเบลอเป็นเส้นๆให้ดูเหมือนว่าโหคนนี้ขี่จักรยานเร็วมากแล้วก็เราถ่ายรูปตามจักรยานทันและอย่างที่เราบอกมันใช้ทั้ง Machine Learning และ AI ในการประมวลผลรูปพวกนี้ขึ้นมาดังนั้นมันจะรู้เลยว่า motion ไหนควรเบลอไปทางไหนเช่น background เวลาเราหันกล้องมันก็ต้องเบลอแนวนอนเพราะเราหันตามจักรยานใช่ไหมแต่ทีนี้ในวงล้อจักรยานเนี่ยมันไม่ได้เป็นเส้นแนวนอนแน่ๆเพราะว่าวงล้อจักรยานมันหมุนมันก็เป็นเส้นวงอยู่ในล้อจักรยาน Magic Eraser ก็คือเหมือนลบอะไรที่เราไม่ต้องการในรูปได้โดยที่จะดูสิ่งรอบๆตัวเช่นมันเหมือนกับ Content Aware Fill ใน Photoshop หรือเราอยากลบโลโก้ในหมวกนี้ Google ก็จะเข้าใจว่าอ๋อถ้าเกิดลบไปรอบๆเป็นสีดำมันก็ต้องแบบเป็นสีดำเข้ามาแทนสีเหลืองอันนี้แน่ๆอันนี้คือ Magic Eraser ซึ่ง Google สามารถทำได้ด้วยในพริบตาในมือถือของ Google แทนที่จะต้องให้ผู้ใช้มาเปิด Photoshop และลบเองใส่เองว่าข้างหลังก็ต้องเป็นสีอะไรมันทำให้ง่ายขึ้นแล้วเราชอบโฆษณาอันนี้ของ Google Japan มากเลยของญี่ปุ่นโฆษณา Google Pixel 6 เป็นทำเป็นว่ามีเจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่หนึ่งจะไปถ่ายรูป Pre Wedding กันลมแรงมากเพื่อนก็จะจับชุดเจ้าสาวให้กระพือนิดหน่อยแต่พอถ่ายมาปุ๊บทีนี้ติดเพื่อนอยู่ในเฟรมด้วย Magic Eraser เนี้ยก็กดลบรูปเพื่อนไปได้เลยเพื่อนก็จะหายไปจากเฟรมก็เหลือเป็นรูปเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่มีชุดปลิวๆอยู่พูดง่ายๆมันก็คือช่วยเราแต่งรูปได้ง่ายขึ้นแหละมันไม่ต้องใช้สกิลมากในการ
เข้าไปเปิด Photoshop หรือ Lightroom เพื่อไปแต่งรูปแล้วก็มีอีกฟีเจอร์หนึ่งด้วยคือ Face Unblur ซึ่งเนี่ยเวลาถ่ายรูปใครแล้วหน้าเบลออย่างเงี้ยมันจะถ่ายรูปด้วยกล้องหลักที่อาจจะมีหน้าเบลอมาด้วย Shutter Speed ที่นานหน่อยแต่ว่าก็จะภาพเบลอนิดนึงใช่ไหมแต่ว่าภาพก็จะ noise น้อยมีความสว่างที่พอดีมี exposure พอดีแล้วในขณะเดียวกันมันใช้กล้อง Ultra Wide Capture ถ่ายรูปภาพที่แบบ Shutter Speed เร็วๆที่อาจจะมืดหน่อยแต่ว่าภาพคมชัดก็จะเอาหน้าที่ไม่เบลอจากกล้อง Ultra Wide มันเนี่ยมารวมกับภาพที่ถ่ายด้วยกล้องหลักทีนี้ก็จะได้ภาพที่มีความสว่างพอดีและหน้าไม่เบลออันนี้คือ Face Unblur Real Tone อันนี้น่าสนใจมากสำหรับคนที่ไม่ใช่สีผิวแบบชาวตะวันตกก็คือขออธิบายก่อนว่าโหมดออโต้เวลาถ่ายรูปด้วยกล้องดิจิตอลเนี่ยถ้าเกิดมันเห็นสีเข้มเยอะอย่างห้องนี้ไฟมืดอยู่มันคิดว่ามีสีดำเยอะก็คือสีเข้มๆมืดๆคิดว่ามืดมันก็ต้องโอเคต้องถ่ายให้สว่างขึ้นหน่อยซึ่งกล้องดิจิตอลเวลาออโต้มันจะอยากให้ทุกอย่างสว่างปานกลางอยู่เสมอแต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่คนเห็นในด้วยตาในชีวิตจริงเพราะว่าเราอยู่เนี้ยเรารู้ได้ว่าโอเคห้องนี้มันมืดเพราะเราทำเอาไว้ให้มันมืดทีนี้ก็เหมือนกับสีผิวของคนซึ่งในกล้องดิจิตอลยุคก่อนๆก็คือยุคก่อนจนกระทั่ง Google Pixel 6เนี่ยเวลาเห็นคนผิวสีเข้มปุ๊บมันก็จะเข้าใจว่าโอเคภาพนี้มันต้องการแสงเพิ่มมันจะถ่ายให้สว่างมากขึ้นซึ่งสีอาจจะออกมาซีดไปโดยที่ต่างคนต่างรู้ถ้าเป็นมนุษย์ก็จะรู้ว่าโอเคสีผิวของมนุษย์จริงๆไม่ได้ซีดขนาดนั้นคนสีเข้มสีผิวเข้มก็คือสีผิวเข้มจริงๆไม่จำเป็นต้องถ่ายรูปมาเพื่อให้สีสว่างขึ้นเพราะว่านั่นไม่ใช่สีที่แท้จริงของเขาในชีวิตจริงแต่ด้วย Real Tone เนี่ย Google ก็จะสามารถเข้าใจได้ด้วย Machine Learning ว่าโอเคไม่ใช่ทุกคนที่จะสีผิวสว่างเราต้องถ่ายรูปให้มันสว่างปานกลางบางคนสีผิวเข้มเราก็ควรถ่ายรูปให้เขาสีผิวเข้มด้วยซึ่ง Google ได้ทำ research เยอะมากในการที่จะเก็บตัวอย่างมาสอน AI ของ Google ด้วย Machine Learning ว่าโอเคสีผิวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะสีผิวของคนเชื้อชาตินี้ก็จะเป็นแบบนี้นะและจากที่เราได้พูดถึงการอยู่ในโมเมนต์ด้วย Google Pixel 6 ไปแล้วทีนี้ Google มีฟีเจอร์ใหม่ที่ทำให้เราสามารถสื่อสารกับคนที่ไม่ได้พูดภาษาเดียวกันกับเราได้ง่ายขึ้นด้วย Interpreter Mode และ Live Translate Interpreter Mode ก็คือโหมดล่ามแปลภาษาเราสามารถใช้ Google Pixel 6 และ 6 Pro เป็นล่ามช่วยเราแปลภาษาพูดคุยกับคนที่ไม่ได้พูดภาษาเดียวกับเราได้โดยไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตเลยทุกอย่างเกิดขึ้นในมือถือและ Live Translate มันมีฟีเจอร์ที่เป็นเรียกได้ว่า Auto Caption ประมาณนี้ซึ่งออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะมันสามารถสร้างซับไตเติลให้เราไม่ว่าเราจะดูวิดีโอไหนก็ตามที่พูดภาษาที่รองรับอยู่เช่นไปถ่ายวิดีโอคนคุยกัน2 คนแล้วเราอาจจะฟังไม่ชัดแต่เราสามารถกดให้ Google Pixel ทำซับไตเติลให้เราได้ส่วนมากเมื่อก่อนก็ใช้ได้แค่ภาษาอังกฤษและบางภาษาไม่มากนักแต่ทีนี้ในความที่มันสามารถ detect text ตัวหนังสือได้แล้วว่าเขาพูดว่าอะไรเนี่ย Google ได้เพิ่มความฉลาดเข้าไปอีกชั้นหนึ่งด้วยการเอาตัวหนังสือพวกนั้นอะมาแปลเป็นอีกภาษาหนึ่งได้เลยอันนี้คือ Live Translate ซึ่งสะดวกมากมันไม่ต้องแบบโอเคจด copy text นี้ไปเปิดในแอป Translate paste แล้วแปลเป็นภาษานี้ค่อยเข้าใจทีนี้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแบบไร้รอยต่อเลยมันสะดวกมากและในบางประเทศที่รองรับนะ Google Pixel สามารถคุยโทรศัพท์กับคนที่โทรเข้ามาให้เราได้เลยโดย Google Pixel จะทำเป็นเสียงเหมือนมนุษย์เลยเวลามีคนโทรมาเราไม่อยากรับแล้วก็กดให้ Google Pixel คุยให้หน่อยมันก็จะถามเลยว่านี่คือใครโทรมาอยากจะคุยเรื่องอะไรเราสามารถกดในจอได้ว่าให้มันตอบว่าอะไรมันจะแปลเสียงที่คนพูดเป็นตัวหนังสือขึ้นมาในจอให้เราและเคยไหมเวลาเราโทรไป call center ต่างๆมันก็จะมีเสียงที่อัดไปแล้วเหมือนเสียงคอมพิวเตอร์พูดมาว่ากด1เพื่อคุยเรื่องนี้กด2เพื่อคุยเรื่องนี้กด3เพื่อใช้ภาษานี้บางครั้งมีมาถึงเลข9เลยแล้วเราก็ลืมไปว่าเลขไหนคืออะไรบ้างใช่ไหมทีนี้ Google Pixel 6 และ 6 Pro สามารถขึ้นมาในจอให้เราได้เลยว่าโอเคที่คุยกับอันนี้นะเขาบอกว่ากดเบอร์1ก็เป็นอย่างนี้ขึ้นในจอกดเบอร์2เป็นแบบนี้ขึ้นในจอเลยเราไม่ต้องมาจำในหัวแล้วเราอ่านได้แล้วเราจะตอบอันไหนแล้วก็กดเลขไปแล้วบางครั้งเวลาที่เราโทรไป call center เราอาจจะต้องมีคิวเยอะใช่ไหมตั้งนานกว่าจะได้มนุษย์จริงๆมาคุยกับเราก็จะมีโหมด hold for me ใน Google ด้วยก็คือ Google จะถือสายเราให้เราและพอมีคนจริงๆมาพูดเมื่อไหร่ปุ๊บ Google จะบอกแล้วว่าคนมาแล้วนะ
มาคุยได้เลยเพราะนี่คือคนจริงๆเนี่ยเราว่าเราชอบมากเลยที่มันเป็นอะไรที่ทำให้เราไม่หลุดออกจากโมเมนต์รอบๆตัวเราสามารถ live in the moment ได้แล้ว Google Pixel ทำงานให้เราไม่ใช่ให้มนุษย์ต้องไปเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อมือถือเพื่อเทคโนโลยีแต่เทคโนโลยีต้องเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตเรานี่คือสิ่งที่ Google ได้ทำ Google ทำให้เราเป็นเราอะเพราะว่า Material You อย่างนี้นี่เองเข้าใจเลยนี่คือ OS Material You ทำให้เราเป็นเราโอเคเรารู้ว่าคนที่จะมาดูวิดีโอเนี้ยมีบางคนที่จะไม่ชอบพิมพ์ใน Google เองแล้วก็มาถามว่าสเปครุ่นนี้เป็นเท่าไหร่สเปค Pixel 6 Pixel 6 Pro เป็นเท่าไหร่บ้างปุ้มตามนี้โอเค move on เรื่องที่น่าพูดเกี่ยวกับสเปคก็คือ Google Pixel 6 และ 6 Pro ด้วยในเลนส์หลักข้างหลังอะมีขนาดเซนเซอร์ที่ใหญ่ขึ้นกว่า Pixel 5 ถึง 2.5 เท่าได้รับแสงในเวลาเท่ากันมากขึ้น 1.5 เท่าและมี resolution 50 megapixel ที่จะเวลาถ่ายแล้วจะรวม resolution เป็น 12 megapixel ซึ่งแน่นอนเซนเซอร์ใหญ่ขึ้นเก็บแสงได้มากขึ้นก็จะถ่ายภาพในที่แสงน้อยได้ดีขึ้นกว่าเซนเซอร์ที่เล็กกว่าและ Pixel 6 กับ 6 Pro มีกล้องที่ต่างกันนิดนึงก็คือ Pixel 6 Pro มี Telephoto คูณ 4 ที่มีเซนเซอร์ที่ใหญ่กว่าเซนเซอร์หลักของ Pixel 5 ด้วยในขณะที่ Google Pixel 6 ไม่มีและกล้องหน้าของ Google Pixel 6 Pro 12 megapixel มี Field of View ที่กว้างกว่าในขณะที่ Google Pixel 6 Field of View ที่แคบกว่าและเซนเซอร์ 8 megapixel Google Pixel 6 Pro ด้วยกล้องหลักข้างหลังถ่าย 4K 60 fps ได้และกล้องหน้าถ่าย 4K 30 fps ได้ในขณะที่ Google Pixel 6 ธรรมดาถ่าย 4K 60 fps ด้วยกล้องหลักอันข้างหลังได้เหมือนกันแต่ว่ากล้องหน้าถ่ายได้แค่ 1080 โอเคจบเรื่องสเปคและฟีเจอร์ต่างๆที่ทำให้ใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างกลมกลืนกับมือถือที่เราได้พูดมามันสามารถเป็นไปได้ด้วยก็เพราะว่าคราวนี้ Google ได้ใช้ชิปประมวลผลของตัวเองชื่อ Google Tensor เป็นครั้งแรกที่ Google ได้ผลิตชิปของตัวเองไม่ต้องใช้ชิปจากเจ้าอื่นๆแล้วเพราะว่า Google บอกว่าเฮ้ยเนี่ยเรามีความคิดที่จะทำให้มือถือมีความสามารถมากขนาดนี้แต่เราไม่อยากรอให้ผู้ผลิตชิปอื่นๆสร้างชิปที่มีความฉลาดและความทรงพลังมากพอก่อนเราถึงจะทำมือถือแบบนั้น Google ได้ทำชิปของตัวเองขึ้นมาเลยแล้วก็สร้างมือถือที่ตัวเองอยากทำจริงๆโอเคแล้วนั่นแหละก็คือสิ่งที่เราคิดว่าทำไม Google Pixel 6 และ 6 Pro ถึงน่าสนใจแล้วก็จะเปลี่ยนโฉมวงการสมาร์ทโฟนอย่างที่เราได้เคยพูดไปใน Google Pixel 3 รีวิววิดีโอว่าเนี่ย Google Pixel 3 ได้เอาคำว่า smart กลับมาอยู่ในสมาร์ทโฟนเพราะว่ามันฉลาดจริงๆหวังว่าหลังจากนี้จะหมดแล้วกับยุคที่สมาร์ทโฟนเจ้าต่างๆแข่งกันออกรุ่นใหม่ที่แค่ว่าแบตอึดขึ้นกล้องดีขึ้นจอดีขึ้นแต่ว่าสิ่งที่ทำก็เหมือนเดิมคือเล่นอินเทอร์เน็ตถ่ายรูปโทรศัพท์ใครยังโทรอยู่ไหมแต่ก็มี Samsung ที่เราสนใจหน่อยเพราะว่าได้ทำสิ่งที่แหวกแนวก็คือทำจอมือถือพับได้อันเนี้ยเราชอบที่แบบแต่ละเจ้าแบบแข่งกันแบบริเริ่มสิ่งใหม่ๆทำให้แบบกดดันให้คนอื่นต้องคิดค้นสิ่งใหม่ๆมาแข่งกลับมันดีต่อผู้บริโภคและ Google เนี่ยได้ออกฟีเจอร์ต่างๆที่ทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นสะดวกสบายขึ้นเรียบง่ายขึ้นไม่ลำบากเหมือนเดิมโดยที่เราไม่ต้องมาใส่ใจกับมือถือมากนักนี่เลยเป็นเหตุผลที่เราชอบ Google เราไม่ต้องจ้องมือถือตลอดเพื่อที่จะใช้มันเราไม่ต้องเป็นทาสกับมือถือเราไม่ต้องเป็นทาสให้มือถือทำงานให้เรามันลดโอกาสที่จะทำให้เราพลาดสิ่งต่างๆไปเช่นถ่ายรูปนี่ก็แบบไว้ใจได้เลยถ่ายออกมาดีแน่ๆเราตื่นเต้นเกี่ยวกับอนาคตของวงการสมาร์ทโฟนมากหลังจากยุคของ Google ที่ Google ได้ทำชิปของตัวเองที่ชื่อว่า Google Tensor ออกมาแล้วลืมบอกไปสิ่งที่ทำให้มันน่าสนใจมากๆเลยก็คือราคาที่ถูกลงกว่าเดิมอีก Google Pixel 6 ราคาเริ่มที่$599ในขณะที่ Google Pixel 6 Pro ราคาเริ่มที่$899ราคาต่างกัน$300แต่สิ่งที่ได้เพิ่มมาใน Google Pixel 6 Pro ก็คือเลนส์ Telephoto จอ120 Hz
กล้องหน้าที่ถ่าย 4K ได้และมีเมกะพิกเซลเยอะกว่าหน่อยและแบตที่อึดขึ้นนิดนึงแต่ว่าด้วยจอที่ใหญ่ก็อาจจะไม่มีผลมากนักอาจจะเท่าๆกันเราว่า Google Pixel 6 Pro เนี่ยเอาจริงอาจจะไม่คุ้มเท่า Google Pixel 6 ธรรมดาเพราะว่า$599เราซื้อมาในราคา 20,000 กว่าบาทเองบอกไปซะแล้วว่าซื้อแล้วใช่เราซื้อแล้วเดี๋ยวรีวิวจะมาเร็วๆนี้ในราคา$599เนี่ยแต่มีสเปคที่แบบเกือบแฟลกชิพขาดแค่นิดเดียวเองนั่นแหละคือสิ่งที่เราสนใจมากแล้วอย่างที่เราได้บอกไปแล้วเราซื้อไปแล้วถ้าใครอยากดูรีวิวก็อย่าลืม subscribe ไปเลยแล้วก็ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะโอเคขอบคุณมากที่ดูวิดีโอนี้แล้วก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าคอยดูรีวิวได้เลย